สวัสดีค่ะสวัสดีFCทุกท่านนะคะเช้าวันนี้ที่บ้านสวนฝนตกนะคะตกตั้งแต่เมื่อคืนแล้วตอนนี้ก็มีฝนโปรยปรายลงมาไม่ขาดสายเลยนะคะให้มาดูความสดชื่นของดอกกล้วยไม้เรานะคะอยู่ได้นานมากเลยนะคะจะมีช่อนั้นคือเริ่มโรยลาแล้วแต่อีกช่อหนึ่งยังแบบสดชื่นอยู่เลยนะคะบริเวณด้านหน้าของบ้านสวนมองไปด้านหน้าเขาจะเห็นทุ่งนาสีเขียวสดชื่นเลยนะคะเราก็จะได้ยินเสียงกบโดยเฉพาะในสระของพี่ยูโรเนี่ยน่าจะเยอะมากเพราะว่าตอนนั้นพี่ยูโรซื้อมา4 กิโลแล้วพี่ยูโรบอกว่ากำลังท้องทั้งนั้นเลยนะคะก็จะได้ยินเสียงกบเสียงนกเสียงฝนก็ซึ่งเป็นธรรมชาติที่สดชื่นนะคะพอดีรั้วของเราก็เสร็จแล้วก็เหลือแต่ทาสีนะคะอย่างที่บอกเดี๋ยวไอ้ลอมจะค่อยๆดูว่าจะทาเองหรือว่าจะให้เขาทานะคะพอมีรั้วก็ทำให้เรารู้สึกอบอุ่นใจมั่นใจยิ่งขึ้นดูเมฆนะคะสีนี่ขาวไปทั้งท้องฟ้าเลยสงสัยวันนี้คงจะตกนานนะคะคงจะตกแบบนี้อยู่นานหลังจากรั้วเสร็จแล้วเดี๋ยวเวลานั้นก็จะค่อยๆหาไม้ดอกไม้ประดับอะไรมาตกแต่งตรงหน้าบ้านให้เขาดูสวยงามนะคะแต่ลอมก็จะเน้นไปทางที่อาจจะเป็นไม้ใบที่มีสีสันหลากหลายหรือไม่ก็ที่ดูแล้วเขาน่าจะแข็งแรงแล้วก็จะแบบหรือไม่อีกทีก็อาจจะเป็นดอกไม้ที่มีหลายๆสีสดใสนะเหมือนพะกาวกองอันนี้นะคะเดี๋ยวถ้ามีโอกาสได้ไปเจอไฮเดรนเยียอีกก็จะซื้อมาอีกนะคะเพราะว่าดอกเขาสวยโอ้ฝรั่งเรางามมากเลยนะคะต้นเตี้ยๆแบบนี้ดีนะคะ FC เวลานั้นเราก็สามารถเด็ดได้เลยโดนน้ำฝนเลยแบบไม่บานเลยนะคะดอกแก้วก็เริ่มออกดอกแล้วนะคะเมื่อคืนลมแรงมากๆเลยฝนอาจจะสาดมาเปียกตรงนี้เลยเห็นไหมคะตรงนี้เข้าได้แต่ว่าอุ่นใจที่ตรงด้านข้างบ้านเราเขาไม่เข้าอาจจะมีเข้าไปเล็กนิดหน่อยเล็กน้อยตรงเฉียงๆนี่นะคะถั่วเราเริ่มพันค้างขึ้นไปเยอะแล้วนะคะต้นไม้คงจะสดชื่นเพราะว่าได้รับน้ำฝนมะม่วงก็แตกยอดอ่อนอยู่เรื่อยเลยนะคะ เดี๋ยวรอดูว่าจะมีโอกาสได้ไปเจอไฮเดรนเยียอีกก็จะซื้อมาอีกนะคะเพราะว่าตอนนี้รั้วเสร็จแล้วก็เหลือแต่ทาสีนะคะ
ผักบุ้งจีนนี่เราตัดได้อีกแล้วเนี่ย เดี๋ยวเวลาน่าจะตัดมาผัดผักบุ้งนะคะ ผัดผักบุ้งไฟแดงหน้านี้มองไปทางไหนก็มีแต่สีเขียวดูแล้วสบายตานะคะ ด้านหลังก็จะมีทุ่งนาเหมือนกันชะอมพิยูโรงามมากเลยเนี่ยขนาดตัดอยู่เรื่อยๆนะคะ FC ปลาในบ่อพิยูโรก็คงจะเยอะนะคะเพราะว่าแอดลอมได้ยินเสียงเขาหยอกกันเรื่อยเลยตรงริมเนี่ยตรงริมบ่อเนี่ยตรงติดรั้วแอดลอมเนี่ยถ้ามันนั่งอยู่ตรงนี้นะได้ยินเสียงปลาหยอกกันอยู่เรื่อยนะคะนี่ก็คือความมนต์เสน่ห์ของบ้านสวนนะคะมองไปทางไหนก็มีแต่สดชื่นร่มรื่นนะคะฝาก FC เป็นกำลังใจด้วยการชมคลิปย้อนหลังจนจบคลิปนะคะถ้าคลิปไม่ได้แจ้งเตือนพิมพ์หาชื่อช่องพิรวรรณชาแนลกราบขอบพระคุณ FC ทุกท่านที่มีเมตตาอย่างสูงนะคะสวัสดีค่ะ